คุณอยากรู้ไหมว่าทูเทียนและแจ็คจะค้นพบความลึกลับอะไรหลังพายุเพื่อสร้างความหวังใหม่ตอนที่ 20รอคุณมาค้นพบทุกๆก้าวแปลกๆยามเช้าทูเทียนค่อยๆเปิดประตูไม้ไผ่ของกระท่อมเล็กที่เธอใช้เป็นที่พักอาศัยในช่วงนี้ลมเย็นยามรุ่งสางพัดลอดชายเสือทำให้เธอสะท้านเล็กน้อยแม้ชีวิตยังคงเต็มไปด้วยความลำบากแต่เธอก็ยังพยายามรักษาความหวังและความเข้มแข็งไว้เสมอในใจเธอมั่นคงว่าไม่ว่าอุปสรรคจะหนักแค่ไหนเธอจะผ่านมันไปให้ได้หลังจากสงบใจอยู่ครู่หนึ่งทูเทียนก็เดินไปยังสวนหลังบ้านพวงกล้วยที่ปลูกไว้กำลังอวบแน่นเปลือกผลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนบ่งบอกว่ากำลังสุกได้ที่เธอหยิบมีดเล่มเล็กค่อยๆตัดแต่ละหวีกล้วยอย่างระมัดระวังวางลงในตะกร้าหวายที่รองด้วยใบตองสดหวีหนึ่งมีผลราว10 ลูกกลมสวยมีกลิ่นหอมอ่อนๆจากนั้นเธอเดินต่อไปยังแปลงใบโหระพาใบสีม่วงเข้มที่เรียงรายอยู่ริมทางเดินเธอเด็ดใบอย่างเบามือมัดรวมกันเป็นกำแล้วผูกด้วยเชือกเส้นเล็กๆแม้งานเหล่านี้จะไม่เบาแต่เธอกลับรู้สึกอบอุ่นใจเพราะได้เลี้ยงชีพด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเมื่อเตรียมของเสร็จเธอใช้ผ้าขนหนูพันตะกร้าใส่กล้วยและใบโหระพาไว้แน่นเพื่อไม่ให้กระแทกแล้วสวมหมวกเดินทางลงเขาไปยังตลาดเส้นทางผ่านทุ่งนาทอดยาวแม้ยังเช้าแต่ผู้คนก็เริ่มทยอยออกจากบ้านเป็นระยะบางคนที่คุณหน้าทักเธอด้วยรอยยิ้มวันนี้มาขายอะไรจ๊ะทูเทียนเธอยิ้มตอบด้วยน้ำเสียงสดใสหนูเอากล้วยสุกกับใบโหระพามาขายค่ะสดๆจากสวนเลยแวะอุดหนุนกันนะคะถึงตลาดเธอเลือกทำเลติดทางเดินคนพลุกพล่านวางเสื่อเล็กๆลงแล้วค่อยๆจัดกล้วยและใบโหระพาให้ดูสวยงามเธอจัดแต่งใบให้เรียบร้อยวางหวีกล้วยให้หน้ามองเพื่อให้ลูกค้าเดินผ่านสนใจหยุดดูทุกครั้งที่มีคนแวะเธอจะยิ้มอย่างเป็นมิตรกล้วยหวีละ20,000 ดงค่ะใบโหระพา5,000 ดงนะคะของปลูกเองปลอดสารแน่นอนค่ะลูกค้าบางคนหยุดดูด้วยความสนใจบางคนชมกล้วยว่าสีเหลืองน่าทานแล้วก็หยิบซื้อไป2 หวีพร้อมใบโหระพาอีก2 กำทียูเทียนห่อของให้เรียบร้อยพร้อมบอกวิธีเก็บรักษาขณะรับเงินเธอรู้สึกเบิกบานใจนี่คือรายได้ก้อนแรกของวันที่เธอหามาด้วยน้ำมือของตัวเองเธอยังคงนั่งขายต่อด้วยรอยยิ้มตอนรับลูกค้าทีละคนด้วยความหวังว่าวันใหม่ที่สดใสกำลังเริ่มต้นและสิ่งดีๆยังรอเธออยู่อีกข้างหน้าแจ็คนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ในห้องรับแขกสายตาจับจ้องที่หน้าจอแล็ปท็อปพยายามเร่งปิดรายงานความคืบหน้าไซต์งานเพื่อส่งให้พันธมิตรทางธุรกิจขณะที่เขากำลังกดแป้นพิมพ์เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นแม่ของเขาก้าวเข้ามาพร้อมกับคุณทูและจางทั้ง3 คนถือตะกร้าใส่ของสดมาวางข้างโต๊ะพูดคุยกันเรื่องการช่วยเหลือชาวบ้านหลังพายุแม่ของแจ็คเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอบอุ่นแจ็คลูกพักงานสักหน่อยมาต้อนรับแขกก่อนเถอะแจ็คพยักหน้าเบาๆพิมพ์อีก 2-3 คำแล้วพับเครื่องลงลุกขึ้นทักทายคุณทูรินน้ำใส่แก้วก่อนกล่าวช่วงนี้ชาวบ้านยังลำบากกันมากบ้านพังดินก็พังโชคดีที่มีอาสาสมัครหลายกลุ่มมาช่วยแจ็คพยักหน้ารับผมพยายามเร่งงานอยู่ครับเห็นคนต้องอยู่ในเพิงพักชั่วคราวผมก็อดรู้สึกสะเทือนใจไม่ได้ยังสาวร่างสูงโปร่งถอดหมวกใบกว้างออกแล้วเสริมว่าหนูก็อยากช่วยบ้างหวังว่าทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วคุณตู้เหลือบมองเจียงอย่างมีนัยยะขณะที่แจ็คออกอาการเก้อเขินผมก็เกือบ30แล้วครับแต่ยังไม่คิดเรื่องส่วนตัวเลยงานเยอะเกินเพื่อไม่ให้บรรยากาศเงียบงันแม่ของแจ็คเชิญทุกคนเข้าครัวช่วยกันเตรียมอาหารเย็นครัวเล็กๆเรียบร้อยกลิ่นข้าวหุงร้อนนอยโยกโอยจนทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจแจ็คช่วยแม่ล้างผักพานถามคุณตู้ถึงการลงพื้นที่ในเขตห่างไกลส่วนยังก่อไฟต้มน้ำซุปไปด้วยเล่าว่าเพิ่งกลับบ้านไม่นานอยากหางานใกล้บ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวแจ็คบอกว่าพี่มีรู้จักบางบริษัทเดี๋ยวลองถามดูว่าเขากำลังหาคนตำแหน่งไหนอยู่จะได้ให้หนูทำงานใกล้บ้านยังยิ้มขอบคุณก่อนจะบอกว่าอยากไปดูไซต์งานจริงสักครั้งเพื่อเข้าใจการทำงานมากขึ้นเมื่ออาหารเสร็จแม่ของแจ็คจัดจานกับข้าวลงบนโต๊ะไม้ใกล้หน้าต่างมีแกงใบตำลึงหอมกรุ่นหมูต้มเค็มและผักต้มจิ้มน้ำพริกคุณทูเล่าเรื่องชาวบ้านที่เธอได้พบทุกคนต่างหวังว่างานฟื้นฟูจะเสร็จโดยเร็วแจ็คนั่งฟังเงียบๆตอบบ้างเป็นบางครั้ง
แล้วหันไปถามจางถึงแผนการทำงานอาสาในอนาคตแม่ของแจ็คเลือกจังหวะเหมาะสมเอ่ยขึ้นอีกครั้งเรื่องอยากให้ลูกชายเริ่มคิดถึงการมีครอบครัวแจ็คเพียงยิ้มไม่ปฏิเสธแต่บอกว่าตอนนี้ยังมีหลายอย่างที่ต้องจัดการจางเงียบไปเล็กน้อยดวงตาเผยความรู้สึกลังเลบางอย่างแต่เธอก็ไม่อยากกดดันเขาเมื่อถึงท้ายมื้อทุกคนช่วยกันเก็บโต๊ะล้างจานโดยไม่มีใครพูดถึงความเหนื่อยล้าหรือภาระที่ยังรออยู่ข้างหน้าแต่ในช่วงเวลาสั้นๆนี้พวกเขาได้แบ่งปันความอบอุ่นเล็กๆกลางวันที่เต็มไปด้วยเรื่องราววุ่นวายและนั่นก็คือกำลังใจที่จำเป็นสำหรับวันต่อไปตั้งแต่แสงแรกของวันเริ่มเผยตัวทูเทียนก็รีบตื่นแต่เช้าเตรียมผลไม้และขนมใบตองใส่ตะกร้าหวังจะนำไปมอบให้แจ็คเพื่อขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือเธอเมื่อวันก่อนเมื่อมาถึงหน้าบ้านเธอกลับเห็นภาพที่ทำให้หัวใจชะงักแจ็คและจางกำลังนั่งคุยกันใต้ชายคาท่าทางทั้งสองเป็นกันเองยิ้มให้กันอย่างสบายใจบางครั้งถึงกับหัวเราะออกมาด้วยความสนุกสนานภาพนั้นทำให้ฝีเท้าของทีเทียนช้าลงความรู้สึกแปลกแย่บีบแน่นในอกเธอไม่กล้าเดินเข้าไปรู้สึกตัวเองเหมือนคนนอกที่ไม่ควรแทรกเข้าไปในช่วงเวลาของพวกเขาเธอคิดในใจว่าแค่เอาของมาส่งไม่จำเป็นต้องเจอหน้าเขาก็ได้ความคิดนั้นทำให้เธอตัดสินใจวางของไว้ที่ขั้นบันไดหน้าบ้านแล้วหันหลังเดินจากไปอย่างเงียบๆโดยไม่ทักใครแม่ของแจ็คเดินออกมาจากครัวพอดีเห็นแค่เพียงเงาร่างของทูเทียนที่กำลังเดินห่างออกไปเธอพึมพำเบาๆด้วยความสงสัยนั่นทูเทียนใช่ไหมทำไมไม่เข้ามาล่ะลูกแต่ก็ไม่ได้ทันถามอะไรต่อในขณะเดียวกันภายในบ้านแจกกำลังคุยกับเจียงเรื่องโครงการช่วยเหลือชาวบ้านหลังพายุและแผนสนับสนุนทูเทียนให้ค้าขายสะดวกขึ้นเจียงเอื้อมมือไปแตะมือเขาพร้อมยิ้มพี่แจกใจดีเสมอเลยหนูว่าพี่คงชอบทูเทียนใช่ไหมเธอเรียบร้อยดีนะแจกยิ้มบางๆแล้วตอบเรียบๆเธอเป็นคนขยันอดทนน่าชื่นชมผมแค่อยากช่วยเท่าที่ช่วยได้เพราะรู้ว่าเธอลำบากมากระหว่างทางกลับไรทูเทียนนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คนรู้จักที่ไปขายของในตลาดใจเธอว้าวุ่นเธอไม่ได้โกรธแจ็คไม่ได้โทษใครแต่รู้สึกหวิวในใจเมื่อเห็นความสนิทสนมระหว่างเขากับจังเธอพึมพำกับตัวเองฉันไม่มีสิทธิ์อะไรจะรู้สึกแบบนั้นพวกเขาสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วแต่ภาพรอยยิ้มของแจ็คและแววตาสดใสของจังกลับยังวนเวียนอยู่ในความคิดทำให้เธอรู้สึกตัวเองช่างเล็กน้อยไม่สำคัญเย็นวันนั้นทูเทียนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่ริมชายคามองทุ่งข้าวที่กำลังเขียวขจีสายลมพัดเอาเสียงใบไม้มากระซิบกับหัวใจที่ยังไม่สงบเธอคิดถึงอนาคตข้างหน้าบางทีเราควรตั้งใจทำงานให้มากขึ้นตั้งหลักให้ชีวิตก่อนเรื่องหัวใจถ้ามีวาสนาคงได้พบกันอีกแม้จะพยายามเข้มแข็งแต่เธอก็ไม่อาจสลัดความเหงาออกจากใจทุกครั้งที่คิดถึงแจ็คหลายครั้งเธอก็อยากพูดความในใจออกไปอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็กลัวว่าคำตอบจะทำให้เจ็บมากกว่าเดิมท้ายที่สุดทีอูเทียนลุกขึ้นช้าๆบอกตัวเองว่าจะเลิกคิดฟุ้งซ่านเพราะยังมีทางยาวไกลให้เดินยังมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบและชีวิตที่ต้องสร้างขึ้นใหม่ด้วยตัวเองเช้าตรู่เมื่อแสงอาทิตย์เพิ่งเริ่มส่องผ่านหมอกทีเทียนก็รีบลงมือเก็บผักบุ้งแปลงหลังบ้านเช่นทุกวันเธอจัดผักเป็นมัดเล็กๆขายมัดละ 5,000 ดงแล้วเรียงลงในตะกร้าอย่างเป็นระเบียบพวงกล้วยที่สุกพอดีซึ่งเธอตัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ถูกจัดไว้เรียบร้อยตรงมุมระเบียงรอจะนำไปขายที่ตลาดในเช้าวันนี้ฝนตกลงมาอย่างกระทันหันทำให้ถนนดินกลายเป็นโคลนเละแต่ทูเทียนก็ยังฝ่าสายฝนออกเดินทางเธอสวมเสื้อกันฝนสีเขียวบางๆลุยผ่านเส้นทางลื่นๆไปจนถึงตลาดที่เงียบเหงากว่าทุกวันเธอทักทายคนรู้จักด้วยรอยยิ้มบางก่อนเลือกจุดที่แห้งที่สุดเพื่อวางตะกร้าผักบุ้งและกล้วยแม้มัดผักเขียวสดกับกล้วยสีเหลืองสวยจะดึงดูดสายตาได้บ้างแต่เพราะฝนคนจึงน้อยและแทบไม่มีใครหยุดดูสินค้าทูเทียนแอบกัดริมฝีปากคิดว่าจะลดราคาเพื่อขายให้หมดแต่ก็ลังเลเพราะลดตอนเช้าเกินไปจะทำให้ขายยากในวันต่อๆไปเธอคอยเช็ดหยดน้ำฝนบนหน้าผากพยายามส่งยิ้มให้คนที่เดินผ่านทันใดนั้นมีเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นใกล้ตัวกล้วยพวงนี้เท่าไหร่หรอทูเทียนเธอหันไปเห็นแจ็คยืนอยู่พร้อมร่มสีดำเขามองกล้วยในตะกร้าหยิบขึ้นมาดูแล้วพูดต่อได้ยินว่าราคา 70,000 ดงงั้นพี่ให้100,000 ดงแล้วช่วยแบ่งให้คนที่ลำบากแถวนี้ด้วยนะทูเทียนตาเบิกกว้างอย่างตกใจก่อนจะพยักหน้าช้าๆแล้วถามกลับพี่ซื้อเยอะขนาดนี้จะกินทันเหรอเสียดายเงินนะแจ็คยิ้มเบาๆพี่กินไม่หมดหรอกแต่เชื่อว่าต้องมีคนที่ต้องการถ้าช่วยได้ก็อยากช่วยคำพูดนั้นทำให้หัวใจทูเทียนอบอุ่นขึ้นทันทีแจ็คเหลือบมองฝนที่เริ่มเทแรงขึ้นแล้วขยับร่มให้บังฝนให้เธอไม่เปียกลมเย็นพัดแรง
แต่ตรงที่ทั้งสองคนยืนอยู่กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาดทีเทียนพูดเบาๆขอบคุณนะคะ จริงๆวันนี้หนูนึกว่าจะขายไม่ออกแล้วดีที่พี่มาแจ็คพยักหน้าแน่นๆถือร่มมั่นแล้วบอกให้เธอรีบเก็บของก่อนที่ฝนจะสาดใส่การที่แจ็คโผล่มาอย่างไม่คาดคิดและยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อกันฝนให้เธอทำให้ทูเทียนซาบซึ้งในใจฝนยังคงตกต่อเนื่องแต่จุดเล็กๆที่ทั้งสองคนยืนอยู่กลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาดและปลอดภัยราวกับเป็นมุมหนึ่งที่ธรรมชาติเองก็อยากให้พวกเขาได้พิงพักฝนยังคงโปรยปรายเบาๆขณะที่ทูเทียนนั่งขายผักมัดสุดท้ายด้วยความกังวลว่าจะขายไม่หมดเธอกำลังจัดของอยู่เงียบๆก่อนได้ยินเสียงฝีเท้าคุ้นเคยเมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นแจ็คเดินเข้ามาพร้อมกล่องข้าวเหนียว2 กล่องและน้ำ2 แก้วเขายิ้มบางแล้วพูดกินข้าวเหนียวก่อนนะกล่องละแค่10,000 ดงเองเดี๋ยวจะหิวเอาฝนตกแบบนี้ฉันกลัวเธอจะล้าในช่วงเวลานั้นหัวใจของทูเทียนอบอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาดเธอก้มหน้าขอบคุณเปิดกล่องข้าวเหนียวออกพลางพูดเสียงเบาขอบคุณนะพี่ที่มาวันฝนตกแบบนี้ทำให้หนูไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลยแจ็คพยักหน้ายิ้มเบาๆแล้วบอกว่าที่ไซต์งานยุ่งมากแต่เขาก็อยากแวะมาดูว่าเธอสบายดีไหมโดยเฉพาะในช่วงที่อากาศย่ำแย่แบบนี้ทั้งสองนั่งข้างกันแบ่งปันช่วงเวลาอุ่นใจท่ามกลางบรรยากาศชื้นแฉะของตลาดแจ็คเล่าให้ฟังว่าเส้นทางหลายแห่งเสียหายจากพายุต้องรีบซ่อมแซมส่วนทูทีเทียนก็เล่าว่าผักที่เธอปลูกเน่าเร็วถ้าไม่ได้ขายทันเวลาแจ็คมองดูเธอที่ต้องลำพังรับมือกับงานหนักเลยเสนอลองไปทำงานที่ไซต์กับพี่ดูไหมจะได้ไม่ต้องลุยฝนเก็บผักแถมไม่ต้องห่วงเรื่องขายไม่ออกด้วยทูเทียนฟังแล้วรู้สึกทั้งดีใจและลังเลความคิดในหัววุ่นวายถ้าได้พี่ช่วยหนูคงเหนื่อยน้อยลงแต่หนูจะไหวไหมงานด้านเทคนิคหนูไม่คุ้นเลยแล้วคนอื่นจะมองยังไงเธอตอบเสียงแผ่วหนูขอคิดดูก่อนนะคะหนูก็อยากมีงานที่มั่นคงเหมือนกันในตอนนั้นเองยางกับมีเอก็โผล่มาที่ร้านน้ำใกล้ตลาดทั้ง4 คนเลยพากันไปนั่งหลบฝนในร้านเล็กๆสั่งโยเกิร์ตปั่นกับกาแฟเย็นยางยิ้มทักทูเทียนและพูดว่าเคยเห็นเธอที่บ้านพี่แจ็คบ่อยๆนะพี่เขาชมว่าเธอขยันและก็ใจดีคำชมทำให้ทูทีหน้าแดงหัวใจพองโตนิดๆผสมกับความเขินอายเขาพูดถึงฉันจริงหรอมีเอที่นั่งข้างๆหันไปมองแจ็คกับทูทีสลับกันแล้วยิ้มขำแย่เล่นเล็กๆให้บรรยากาศในโต๊ะครึกครื้นขึ้นหลังจากนั้นพวกเขาก็ถ่ายรูปหมู่กัน2-3 ใบแจ็คดูนาฬิกาแล้วเสนอว่าจะพาทีอีเทียนกลับฟาร์มก่อนเพราะฝนยังไม่หยุดเจียงกำลังจะขอไปด้วยแต่แจ็คปฏิเสธอย่างสุภาพบอกว่าไว้ครั้งหน้าจะพาไปทูเทียนสัมผัสได้ถึงความใส่ใจที่แจ็คมีให้เธอหัวใจเธอเต้นแรงทั้งตื่นเต้นและอบอุ่นบนรถระหว่างทางกับฟาร์มเสียงฝนกระทบหลังคารถเบาๆกลายเป็นจังหวะที่นุ่มนวลทูเทียนแอบมองใบหน้าด้านข้างของแจ็คและรู้สึกขอบคุณเขาจากใจรู้สึกได้ว่าความหวังเกี่ยวกับอนาคตที่มั่นคงและสวยงามกำลังเป็นจริงขึ้นทีละน้อยกับผู้ชายที่เธอเริ่มผูกพันมากขึ้นทุกวันTự Tiên đứng đó, lặng lẽ nhìn chồng cũ và cảm nhận rằng từ nay mọi thứ đã chấm dứt, không còn mái nhà, không còn tài sản, không còn chút tình nghĩa xưa, chỉ còn lại nỗi đau chắc đắng quyết định chia ly với quá khứ. Tự Tiên siết chặt chiếc áo cũ kỹ, cúi đầu quay lưng rời đi. Trưởng thôn mặc dù đầy tiếc nuối nhưng bước theo chân cô để lại sau lưng gia đình bạc bẽo một cuộc đời cay đắng. Tự Tiên ngồi thu mình bên hiên nhà, đôi bàn tay gầy guộc run run ôm lấy gối, nước mắt lặng lẽ chảy dài trên đôi má hốc hác. Cô không còn đủ sức gạt đi những giọt lệ tủi nhục, chỉ có thể lặng lẽ cúi đầu đi giấu đi nỗi đau dâng tràn trong lòng ngực. Những tiếng cười nói rộn ràng trong nhà vọng ra như nhát dao cứa vào tim cô, trong khi người đàn bà mới được rút về đang tận hưởng cuộc sống. Sự chăm sóc chu đáo từ mẹ chồng, ăn ngon mặc đẹp, được cưng chiều như một bà hoàng, thì cô vẫn nai lưng làm lụng như một kẻ ở trong chính căn nhà mà cô từng coi là mái ấm. Mẹ chồng chưa bao giờ dành cho cô một ánh nhìn thương xót